สดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะน้ำหวานก็มีมินิ how to ในการแต่งหน้าไปเล่นน้ำวันสงกรานต์มาฝากนะคะวันนี้มาแบบสั้นๆง่ายๆไปติดตามชมได้เลยค่ะอาจจะเห็นรอยห้อเลือดอยู่บนหน้าน้ำหวานบ้างนะคะเพราะว่าน้ำหวานไปทำเลเซอร์ลบรอยสิวมานะคะเมื่อ2วันที่แล้วเนาะก็ยังจะมีอาการแดงๆอยู่บ้างนะคะเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าลุคนี้นะคะเป็นลุคที่น้ำหวานแบบอยากจะแต่งออกไปนั่งชิลให้คนมาสาดนิดๆหน่อยๆนะคะไม่ได้เป็นลุคที่แบบจะออกไปถนนข้าวสารถนนสีลมน้ำหวานเนาะเคยแต่งหน้าแบบจัดเต็มมากๆเลยนะไปงาน S2O จะมีน้ำสาดมาแบบตลอดเวลาอยู่ในนั้นประมาณ3ชั่วโมงคือแบบเมคอัพไม่เหลืออยู่แล้วนะคะถึงแม้ว่าจะแต่งไปแน่นแค่ไหนถึงแม้ว่าเราจะเขียนคิ้วด้วยอายไลเนอร์แล้วก็ใช้มาสคาร่าที่แบบกันน้ำขั้นเทพสุดๆก็เอาไม่อยู่นะคะถ้าเกิดว่าเราจะต้องอยู่แบบโดนสาดตลอดเวลาเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงนะคะก็แนะนำว่าต้องเตรียมหน้าสดของตัวเองให้ดีก่อนนะคะเพราะว่าถึงตอนนั้นเนาะไม่มีเมคอัพไหนที่ช่วยเราได้นะคะคีย์ของการแต่งหน้าไปเล่นน้ำนะคะตัวรองพื้นนะคะน้ำหวานแนะนำให้ใช้กับอะไรที่แบบแห้งๆเนาะอย่างเช่นสปันจ์นะคะก็ไม่ต้องเอาตัวสปันจ์ไปจุ่มน้ำนะคะเพราะว่ามันจะทำให้รองพื้นของเราเจือจางเนาะบางคนอาจจะใช้แป้งฝุ่นนะคะในการเซตรองพื้นอีกทีนึงแต่น้ำหวานมองว่าแป้งฝุ่นนะคะมันช่วยกันน้ำที่แบบเป็นละอองนิดๆหน่อยๆน้ำหยดบนหน้าเราอะไรเงี้ยกันได้นะแต่ว่าถ้าเป็นน้ำแบบสาดสงกรานต์เนี่ยก็ไม่รอดนะคะน้ำหวานก็เลยไม่อยากจะใช้แป้งฝุ่นให้มันยุ่งยากเนาะเพราะว่ามันก็ช่วยกันน้ำเยอะๆแบบนั้นไม่ได้อยู่ดีนะคะที่อีกอันนึงนะคะในการแต่งหน้าไปเล่นน้ำก็คือเราจะใช้อะไรที่เป็นฝุ่นไม่ค่อยได้นะคะอย่างเช่นแบบ blush on นะคะก็ให้แนะนำใช้เป็นลิปสติกไปเลยนะคะแล้วก็ยังสามารถนำมาทาเป็นอายแชโดว์ได้อีกด้วยนะคะตัวนี้ก็จะกันน้ำได้มากกว่าแบบฝุ่นเนาะหรือว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตินก็ได้นะคะคีย์ตัวสุดท้ายนะคะอยู่ที่คิ้วกับตาเนาะเราจะใช้แบบฝุ่นลงก่อนก็ได้นะคะแต่น้ำหวานแนะนำว่าให้ใช้พวกอายไลเนอร์นะคะแบบ waterproof ในการวาดเส้นซึ่งวันนี้นะคะน้ำหวานก็ใช้อายไลเนอร์นะคะในการวาดเส้นแล้วก็ร่างตัวขอบล่างของตัวคิ้วนะคะซึ่งมันก็จะทำให้คิ้วของเราติดทนนานยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ต้องใช้มาสคาร่าในการปัดขนคิ้วนะคะแล้วก็ปัดขนตาแบบกันน้ำด้วยค่ะทริคในการแต่งหน้าไปเล่นน้ำแบบนี้นะคะง่ายมากๆเลยยังไงน้ำหวานก็อยากให้เพื่อนๆไปลองแต่งดูเนาะสงกรานต์นี้จะได้แต่งหน้าได้แบบมั่นใจนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ช่วย subscribeแล้วก็กดไลค์คลิปวิดีโอคลิปนี้ของน้ำหวานนะคะยังไงน้ำหวานไปเล่นสงกรานต์แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ